มาพากย์เสียงภาษาไทยโดยzazxvc147ครับวันนี้ผมจะมาพากย์เสียงภาษาไทยมาครับนะครับไปชมกันเลยฉันเดินมีความสุขจังเบยเดินต้องหาอะไรแกล้งเดี๋ยวนี้แปะหน่อยนึงนี่แน่เอาไปกินเลยไหมเดินไปแป๊บแปะเบอร์ฉันเอาตัวมาฉันเอาหัวมาแม้ว่ามันจะเป็นไอศครีมไหมมึงกับที่เขาว่าฉันว่าไม่เป็นในจะมาเป็นในนี้ได้หน้าเขามีความสุขมากๆเลยนะฉันว่าหน้าเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ให้ย่าแบข้าเจ็บจุงเบยแบมอยก็ไอติมแบพ่อผมวันนี้เซตจะมาหาหนูไหมถ้าก่อนนะลูกมีใครมาสวัสดีเพื่อนบ้านฉันเอาของขวัญมาให้นั่นก็คือของขวัญวิญญาณเซนต้านี่ให้เอาไปฉันเอามาแจกจ่ายนะครับเฮ้ยนายเป็นใครฉันเป็นใครเฮ้ยนายเป็นใครชิบหายเลยนายคือใครฉันคือใครถ้าใครไปถึงข้างล่างก่อนฉันจะให้50 เอมโมโล1 2 3ไปอยู่กันเลยเอาแต่นายไม่ไปเลยเย่B1ข้าต้องไปถึงก่อนB2ข้าต้องไปก่อนพ่อครับพ่ออะไรลูกคุณไม่ใช่เซนต้าคุณคือตัวปลอมเอามันไปของนายของขวัญข้างในคือนิวเคลียร์มีคิปเปอร์อยู่ด้านตัวเลยนะจริงเหรอแม่ผมขอไปตัดไม้นอกบ้านก่อนนะครับแปะซ่อนนั่นคืออะไรนะอัดในกล่องจะเกิดเป็นนโยบายก็ได้ของขวัญได้10 เอมโมโลเย่แฮปปี้เบิร์ธเดย์ไปแล้วเป็นใครคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ